우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 함께 오늘은 요한복음 6장 68절의 말씀으로 우리의 신앙을 다시 한번 확인하도록 하겠습니다. วันนี้ขอให้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพด้วยกันในพระธรรมยอห์นบทที่6ข้อที่68นะครับ 시몬 베드로가 대답하되 주여 영생의 말씀이 계심에 우리가 네게로 가오리까. 아멘. หาใครได้พระองค์ทรงมีถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์อาเมน 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. ขอให้เราอวยพรคนข้างๆของท่านครับ 하나님이 당신에게 영생의 복을 주셨습니다. พระเจ้าทรงมอบพระพรแห่งชีวิตนิรันดร์ให้แก่คุณ 여러분 시편 133편 3절에 보면요. ทุกท่านครับถ้าเราดูในสดุดีบทที่133 하나님이 복을 명령하셨는데 그것이 곧 영생이라고 그러셨어요. พระเจ้าทรงตรัสให้พระพรและพระพรนั้นคือชีวิตนิรันดร์ครับ 여러분 이 영생의 복은 하나님만이 주실 수 있는 겁니다. ทุกท่านครับพระพรแห่งชีวิตนิรันดร์นั้นมีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นครับที่สา 이 มารถ 땅에 그 어떤 누구도 ไม่ว่าจะเป็นใครในโลก 우리에게 영생을 줄 수 있는 능력을 가진 분이 없어요. ไม่มีความสามารถที่จะให้ชีวิตนิรันดร์แก่เรา 오직 ได้ 하나님으로부터만 나올 수 있는 것이 영생입니다. มีเพียงชีวิตนิรันดร์นั้นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่มาจากพระ 근데 เจ้า 이 하나님의 영생이 어디에 있느냐? 요한복음 17장 3절에 보니까 하나님과 하나님이 보내신 예수 그리스도 안에 있다 그랬습니다. แล้วชีวิตนิรันดร์นี้อยู่ในไหนถ้าเราดูในพระธรรมยอห์นบทที่17ข้อ3นะครับชีวิตนิรันดร์ของพระองค์นั้นอยู่ในพระบุตรที่พระเจ้าทรงประทานมาให้ 그것은 무슨 의미를 하는 거냐? 하나님이 영생 안에 모든 것이 있고 우리에게 모든 것을 주셨다는 거예요. นั่นหมายความว่าในชีวิตนิรันดร์นั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างและพระเจ้าทรงมอบชีวิตนิรันดร์ไว้ให้กับเรา 우리한테 모든 것을 주신 그분은 창조주요 และผู้ที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรานั้นคือองค์พระผู้ 전능하신 분이라는 사실입니다. เป็นผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ 그분 앞에 드리는 이 예배가 가장 복된 예배가 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. และขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับการนมัสการที่เราถวายการนมัสการแด่พระเจ้าผู้นั้นขอให้นี่จะเป็นการนมัสการที่เป็นพระพรที่สุดของเรา 하나님이 노아와 세운 언약이라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 하겠습니다. เราจะแบ่งปันพระวจนะในวันนี้ถึงพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งไว้กับโนอาห์ครับ 여러분 우리가 지금 힘든 세상을 살고 있다고들 얘기를 합니다. ทุกท่านครับเราก็จะมักจะพูดกันในโลกใบนี้ว่ามันเป็นโลกที่อยู่ยาก 그럼 지금만 힘드냐? งั้นมันลำบากแค่ตอนนี้ 앞으로 더 힘들어질 수 있습니다. อนาคตมันจะลำบากกว่านี้ครับ 근데 그런 세상에 우리가 어떻게 살아야 되느냐? แล้วโลกที่ลำบากแบบนี้เราจำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิต 여러분 확실하고 완전한 답이 있습니다. ขอมีคำตอบที่ชัดเจนอยู่กับเรา 우리가 ครับ 지금 또 앞으로의 우리의 삶을 어떻게 살아야 되느냐? การดำเนินชีวิตของเราในตอนนี้และในอนาคตเราต้องดำเนินชีวิตแบบไหน 창조의 삶을 살면 됩니다. ขอให้เรามีการดำเนินชีวิตแห่งการทรง 이유는 뭐냐? เหตุผลเพราะว่าอะไร 하나님께서 이 땅을 창조하시고 우리를 창조하셨기 때문에 เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างโลกใบนี้และทรงสร้าง 이 땅에 사는 창조된 우리는 창조의 삶을 살면 되는 겁니다. เราที่ใช้ชีวิตอยู่แผ่นดินนี้ก็ให้เราดำเนินชีวิตแห่งการทรงสร้างก็เพียงพอ 그럼 이 창조의 삶이라는 것이 어떤 것이냐? งั้นการดำเนินชีวิตแห่งการทรงสร้างนี้มันหมายความ 세 가지만 간략하게 말씀드리면요. เราจะพูดสั้นๆถึง3ข้อนี้นะครับ 창조의 삶 첫째는요. ข้อแรกของการดำเนินชีวิตของการ 우리가 존재의 삶을 사는 겁니다. คือการดำเนินชีวิตของตัวตน 존재의 삶을 산다는 것이 뭐냐? นั่นมันหมายความว่าอะไรการดำเนินชีวิตของตัวตนนั่นมันหมายความว่ายังไง 하나님과 관계된 그래서 하나님으로부터 나온 존재가 우리라는 거예요. มันหมายความว่าเราเป็นตัวตนที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและเป็นตัวตนที่มาจากพระเจ้า 다시 말하면 ถ้าพูดใหม่ 우리는 นะครับ 하나님에 의해 지음받은 피조물이라는 존재로부터 시작되는 겁니다. จุดเริ่มต้นของเรานั้นเริ่มต้นจากการที่เราเป็นตัวตนที่พระเจ้าทรงสร้างและเราเป็นสิ่งทรงสร้างของ 그 하나님의 자녀라는 존재가 바로 우리라는 거예요. และตัวตนที่ชื่อว่าลูกของพระเจ้านั้นคือตัวตนของเรา 그 하나님과 우리 사이의 관계가 곧 존재가 되는 거예요. และความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้านั่นแหละครับคือตัวตนของ 여러분 이게 왜 이렇게 중요하냐? ทุกท่านครับทำไมสิ่งนี้จึงสำคัญ 세상의 사람들이 คนบนโลกใบนี้ 하나님과 관계가 없는 존재라는 증거가 뭐냐? หลักฐานที่ผมบอกว่าคนบนโลกใบนี้ไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า 100% 그들은 우상을 섬기고 있습니다. พวกเขาเหล่านั้น 100% นมัสการลูกเคารพครับ
우상을 섬긴다는 것은 뭐냐? การที่นมัสการรูปเคารพนั้นมันหมายความว่า 하나님과 관계가 없다는 거요. หมายความไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า 하나님과의 관계가 멀어지고 있다는 증거입니다. และเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้านั้นยิ่งห่างไกลขึ้น 그래서 이 존재의 삶을 살지 못하는 사람의 특징이 뭐냐? เพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ของเราผู้คนที่ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตที่มีตัวตนได้ 우상을 섬기다 보니까 소유에 집착할 수밖에 없어요. เขานมัสการรูปเคารพเขาจึงยึดติดกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ถือครองได้ 그래서 존재를 놓치니까 แล้วพอเขาสูญเสียตัว 소유만을 따라가는 거예요. เขาเลยวิ่งตามเพียงแค่การถือครองเท่านั้น 소유가 나쁜 것이 아니라 ไม่ได้กำลังจะบอกว่าการถือครองมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี 소유만을 따라가는 것이 문제라는 겁니다. แต่ปัญหาคือเขาตามแต่สิ่งที่ถือครอง 그래서요, 우리의 시작은요, เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของเราครับ 하나님과 관계된 나의 존재로부터 시작이 돼야 돼요. ต้องเริ่มต้นจากตัวตนของฉันที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า 그 존재의 삶의 다음이 뭐냐? 순종의 삶입니다. แล้วหลังจากที่เรามีการดำเนินชีวิตที่มีตัวตนแล้วต่อมาคือการดำเนินชีวิตที่มีการเชื่อฟังครับ 여러분들이 순종의 삶을 살아야 하나님이 여러분들을 책임지신다는 사실이 믿어지는 거예요. ขอให้เราเชื่อได้จริงๆครับเราจะเชื่อพระเจ้าได้ถึงการรับผิดชอบของพระเจ้าได้ จริงๆก็ต่อเมื่อเรามีการดำเนินชีวิตที่เชื่อ 문제와 사건 앞에서 순종하지 않으니까 하나님께서 책임지시는 것을 경험하지 못하는 겁니다. พออยู่ต่อหน้าปัญหาและเหตุการณ์พอเราไม่เชื่อฟังพระเจ้าเราไม่สามารถเชื่อฟังได้ เราเลยไม่มีประสบการณ์กับการที่พระเจ้ารับผิดชอบชีวิตเราเช่นกันครับ 여러분 아시다시피 เหมือนกับที่ทุกท่าน 노아에게 방주를 만들라 그랬어요. พระเจ้าตรัสแก่โนอาห์ว่าจงสร้างเรือ 아브라함에게는 떠나라 그랬어요. และพระเจ้าสั่งอับราฮัมว่าจงออกไป 모세에게는 바로에게 가라 그랬어요. แล้วตรัสแก่โมเสสว่าจงไปอยู่ต่อหน้าฟาโร 그들의 ห์ 특징이 뭐죠? แล้วเอกลักษณ์ของคนเหล่า 그 นี้คืออะไร 말씀 앞에 순종했다는 거예요. เขาเชื่อฟังต่อหน้าพระวจนะคำ 그 순종한 결과가 뭡니까? และผลลัพธ์ของการเชื่อฟัง 하나님이 คืออะไร 그들을 끝까지 책임지셨다는 사실이에요. คือความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงรับผิดชอบชีวิตของเขาจนถึงที่สุดครับ 여러분 하나님의 말씀이요 주로 명령하시는 말씀들이 많아요. ทุกท่านครับพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นคำสั่งซะส่วนใหญ่ 그건 하나님이 약한 우리에게 하나님의 건세를 부리시는 것이 아니라 มันไม่ใช่ว่าพระเจ้าใช้อำนาจผิดที่หรือว่าใช้อำนาจเกินความจำเป็นต่อหน้าเราที่อ่อนแอ 그 명령은 하지 않으면 안 된다는 겁니다. แต่คำสั่งนั้นหมายความว่าถ้าไม่ทำ 그래서 하나님이 말씀하시면 우리는 순종하는 거예요. เพราะฉะนั้นถ้าพระเจ้าตรัสเราก็แค่เชื่อฟัง 이 순종이 안 되면 어떤 결과가 나오느냐? แล้วถ้าเราเชื่อฟังไม่ได้จะมีหลักฐานแบบไหนเกิดขึ้นทราบ 하나님 앞에 순종하지 않는 삶은요. ชีวิตที่ไม่เชื่อฟังต่อหน้า 그 พระเจ้า 증거로 나타난 것이 그 무엇인가에 중독에 빠지는 삶이 됩니다. สิ่งที่จะปรากฏออกมาเป็นหลักฐานนั่นคือการเสพติด 인간은 하나님과 함께 살아야 되고 하나님을 경배하면서 살아야 되는 인간인데요. มนุษย์เป็นตัวตนที่จะต้องอยู่ร่วมกับพระเจ้า และเป็นตัวตนที่ดำเนินชีวิตด้วยการนมัสการ 그 พระเจ้า 하나님 앞에 불순종하면 증거는 뭔가의 중독에 빠지는 겁니다. แต่พอไม่เชื่อฟังต่อหน้าพระเจ้าเขาจะเสพติดบางสิ่งบางอย่าง 그 중독에 빠진다는 것은요. และการที่อยู่ในการ 다른 말로 하면 세상에 묶이는 거요. ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งหมายถึงว่าถูกโลกนี้จับ 더 เอา 힘든 ไว้ 것은 자신에게 묶이는 겁니다. แล้วลำบากกว่านั้นคืออะไรครับถูกตัวเองจับ 또 เอาไว้ 우리 사람은요 반드시 존재의 삶, 순종의 삶이 되어져야 되는 거예요. เพราะฉะนั้นสำหรับมนุษย์แล้วจำเป็นที่จะต้องมีการดำเนินชีวิตที่มีตัวตนและการดำเนินชีวิตที่เชื่อฟั 그래서 งครับ 결국은 그것이 어디로 이어져야 되느냐? 우리의 삶이 예배의 삶이 되어져야 돼요. แล้วสิ่งนี้ต้องเชื่อมโยงไปกับข้อที่3ครับคือการดำเนินชีวิตที่อยู่ในการ 예배의 삶은 다른 말로 하면 기도하는 겁니다. การดำเนินชีวิตที่อยู่ในการนมัสการนะครับถ้าเราพูดเป็นอีกคำหนึ่งคือการอธิษ 다른 ฐาน 말로 하면 하나님이 우리와 함께 하심을 날마다 체험하는 거예요. ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งคือการที่เรามีประสบการณ์กับการที่พระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราในทุกๆ 그래서 여러분들의 삶이 예배와 관계없는 삶이 되게 되면 어떻게 되느냐? เพราะฉะนั้นเมื่อการดำเนินชีวิตของเรากลายเป็นการดำเนินชีวิตที่ปราศจากการนมัสการ 그 증거는 หลักฐาน 우울로 나타납니다. จะจมอยู่ในความหดหู่ 그래서 대부분의 사람들이요 เพราะฉะนั้นผู้คนส่วนใหญ่นะครับ 가려져 있어서 그렇지 그 안에는 우상으로 가득 차 있고 มันแค่ถูกซ่อนเอาไว้เฉยๆหรือถูกบังเอาไว้เฉยๆ
แต่ภายในมนุษย์เต็มไปด้วยรูป 중독에 묶여 있고 ถูกยึดจับไว้ด้วยการเสพติด 우울 속에 살아가고 있어요. และดำเนินชีวิตอยู่ในความ 그 우울은 주기적으로 찾아오는 겁니다. และความหดหู่นั้นมาเป็นละล 여러 อก 사람들이랑 같이 있는 것 같아도 อาจจะดูเหมือนว่าเราดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับผู้คน 그 มาก 같이 มาย 있는 그 시간에도 우울증을 느끼는 사람들은 우울과 함께 하고 있어요. แต่คนที่รู้สึกหดหู่หรือรู้สึกซึมเศร้านะครับถึงแม้ว่าเขาจะอยู่กับคนเยอะ แต่เขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยู่ตัวคน 결국은 เดียว 혼자의 삶, 홀로의 삶이 되는 겁니다. ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ดำเนินชีวิตอยู่เพียงลำพั 이 사실을 오늘 본문을 통해서 우리가 다시 한번 확인을 해보도록 하겠습니다. งั้นเราจะมายืนยันความจริงในเรื่องนี้ในบทนำโดยผ่านเนื้อหาในวัน 저와 여러분들이 오늘 보신 이 본문의 내용을 간략하게 세 가지로 나누면요. ถ้าเราเอาข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านไปในวันนี้เราแบ่งออกเป็น3 그 ข้อ 첫 ใหญ่ 번째가 하나님이 우리에게 주시는 복입니다. ๆอย่างแรกคือพระพรที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่ 아까 말씀드린 것처럼 이 복이 어떤 복이냐? เหมือนกับที่พูดไปก่อนหน้านี้พระพรคือ 명령하신 복이에요. คือพระพรที่พระเจ้าสั่ง 하나님이 이 복을 명령하셨는데 그 명령을 안 듣는다는 얘기는 곧 죽는 겁니다. พระเจ้าสั่งมอบพระพรให้กับเรา แต่เรากลับไม่เอาและไม่เชื่อเราก็จะตาย 여러분 하나님이 우리에게요 영생은 그냥 주신 것이 아니에요. ทุกท่านครับพระเจ้าไม่ได้ให้ชีวิตนิรันดร์กับเราเฉย 명령하여 주신 거예요. ๆแต่พระเจ้ามอบให้โดยการที่พระองค์ทรงสั่ง 그 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานนั้นคือ 영생이 아니면 영원한 지옥 영벌이라는 거예요. ถ้าไม่ใช่ชีวิตนิรันดร์ก็คือโทษนรกนิรันดร์ครับ 여러분 하나님은 복 주시는 분입니다. ทุกท่านครับพระเจ้าคือผู้ที่ประทานพระพรครับ 창세기 1장 28절 오늘 본문 9장 1절 창세기 12장 2절 3절 보면 하나님은 계속해서 우리에게 복을 주고 계시고 복을 주신 거예요. ไม่ว่าจะเป็นปฐมกาลบทที่1ข้อ28บทที่9ข้อ1บทที่12ข้อ2ถึง3นะครับพระเจ้ามอบพระพรให้กับเรา 그럼 우리에게 나타난 실제적인 그 복의 증거는 뭐냐? แล้วหลักฐานที่บ่งบอกว่าเราเป็นตัวตนที่ได้รับพระพรนั้นคืออะไร 하나님이 복 주시는 분임을 믿는 것이 복입니다. การที่เราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้มอบพระพรนั่นแหละครับคือพระพร 히브리서 11장 6절은 증거하고 있어요. ในพระธรรมฮีบรูบทที่11ข้อที่6นะครับเป็นหลักฐานให้กับเรา 믿음으로는 하나님을 기쁘게 할 수 없나니 ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัย 하나님 앞에 나아가는 자는 그가 계신 것과 그분이 우리에게 복을 주실 것임을 믿어야 된다는 거예요. เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่แสวงหา 그래서 그 복을 받은 상태는 어떤 상태냐? เพราะฉะนั้นสภาพที่ได้รับพระพรนั้นเป็นสภาพแบบ 그게 ไหน 시편 1장 1편의 상태입니다. นั่นคือสภาพของสดุดีบทที่1ข้อ1 우리가 복 가운데 있으면 어떤 삶을 살 수 있느냐? ถ้าเราอยู่ในพระพรเราจะดำเนินชีวิต 악인의 깨를 따라가지 않을 수 있어요. จะไม่ยืนอยู่ในทางของคน 죄인의 자리에 서지 않고 오만한 자의 자리에 앉지 않을 수 있어요. จะไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนชอบเยาะเย้ยครับ 그건 내 능력으로 하는 것이 아니라 อันนี้ไม่ใช่ด้วยกำลังความสามารถของ 하나님이 เรา 주신 복을 믿는다면 그 믿음의 증거로 나타나는 겁니다. แต่มันปรากฏออกมาเป็นหลักฐานของความเชื่อที่ว่าเราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้มอบพระพร 그래서 실제적인 그 복의 내용은 뭐냐? แล้วเนื้อหาของพระพรล่ะครับ 우리가 심령이 가난한 자가 되는 거예요. คือการที่เรากลายเป็นคนที่ยากจนด้านจิตวิญญาณครับ 우리가 애통하는 자가 되는 거예요. เรากลายเป็นคนที่โศกเศร้า 우리가 긍휼히 여김을 받고 긍휼히 여기는 자가 되는 거예요. เราเป็นผู้ที่สุภาพอ่อนโยน 온유한 자가 되는 겁니다. เรากลายเป็นคนที่รักผู้อื่น 화평케 하고 และเป็นคนที่สร้าง 청결한 자가 되는 거예요. เป็นคนที่บริสุทธิ์ 의에 목매는 자가 되고 의에 박해를 받는 자가 되는 거예요. และเป็นคนที่ถูกข่มเหงเพราะเหตุความชอบ 그 복을 이미 우리는 알고 있어야 되는 겁니다. พระพรนี้คือพระพรที่เราต้องรู้อยู่แล้ว 그래서 그렇게 믿음의 복이 있는가 하면요, 우리에게 양식의 복도 있어요. เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราพูดถึงพระพรที่เป็นความเชื่อ เราก็จะมีพระพรอีกอย่างหนึ่งคือพระพรของอาหาร 우리가 믿음의 복도 있어야 되지만 당연히 이 땅 살아가면서 경제의 복, 우리 양식의 복도 있어야 된다는 거예요. เราต้องมีทั้งพระพรที่เป็นความเชื่อและพระพรที่เป็นเนื้อหนังหรือก็คืออาหารที่เราจะดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือสิ่งที่เป็น 근데 ของโลก 그 양식의 복 이전에 먼저 말씀의 복이 있어야 되는 거예요. แต่ก่อนที่เราจะมีพระพรในด้านอาหารนี้ เราต้องมีพระพรที่เป็นพระวจนะ 저와 여러분들이 이 하나님의 말씀이 영혼의 양식이 먼저 돼야 된다는 거예요.
ให้พระวจนะคำของพระเจ้านั้นเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณของเรา 그리고 우리가 하나님으로부터 나오는 일용할 양식을 얻어서 사는 거예요. และหลังจากนั้นถึงจะดำเนินชีวิตโดยอาหารประจำวันที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่เราในวันนี้ 근데 여러분 중요한 것이 뭐냐? แต่ทุกท่านทราบไหมครับว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญ 우리가 이 땅에서 많이 먹지 않습니까? เราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เรากิน 근데 เยอะถูกไหมครับ 밥을 먹기 전에 하나님이 주시는 말씀의 양식이 없으면요. แต่ถ้าก่อนที่เราจะกินข้าวเรากลับไม่มีอาหารที่เป็นพระวจนะ 결국 그 삶은 어떤 삶이냐? ท้ายที่สุดแล้วชีวิตนั้นจะเป็นชีวิตแบบ 밥 ไหน 먹고 살기 위해서 사는 거고 살기 위해서 밥 먹는 거예요. จะเป็นชีวิตที่อยู่เพื่อกินและกินเพื่ออยู่ครับ 그래서 중요한 게 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญ 여러분들 밥을 먹을 때요. ในทุกครั้งที่ทุกท่านกินข้าว 물론 우리가 밥만 먹겠습니까? 여러 가지 뭐 피자도 먹고 뭐 치킨도 먹고 먹겠지요. แน่นอนครับว่าอาจจะไม่ได้กินแค่ข้าวอย่างเดียวอาจจะกินพิซซ่าหรือกินไก่ย่าง 우리에게 ก็ได้ 주신 그 일용할 양식을 먹을 때 แต่ในตอนที่เรากินอาหารประจำวันที่พระเจ้าทรงมอบให้ 처음에는 입으로 먹지만 แน่นอนตอนแรกเราจะกิน 여러분들 ด้วยปาก 계속 입으로 먹으면 문제 생깁니다. แต่ถ้าเรากินแค่ปากอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหา 처음에야 어쩔 수 없이 입으로 먹지만 여러분 마음으로 먹어야 돼요. แต่เราต้องกินด้วยใจครับ 그래 여러분들이요 오랫동안 먹을 수 있어요. เราถึงจะกินได้นาน 계속 입으로만 먹으면 ถ้าเรากินด้วยปากอย่าง 그 เดียว 먹는 게 오래 못 먹을 수 있습니다. การกินของเราอาจจะไม่ยืนยาวขนาด 그 얘기는요 แล้วมันหมายความ 여러분들이 ว่า 하나님의 말씀을 귀로 듣지만 เราฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยหูของเราครับ 처음엔 귀로 듣지만 ตอนแรกเราฟังด้วย 그 หู 말씀을 마음으로 받아야 돼요. แต่เราต้องรับพระวจนะนั้นด้วยใจด้วย 그래서 하나님의 말씀은 처음엔 귀로 듣지만 마음으로 받아야 되고요. เพราะฉะนั้นเหมือนกับที่เมื่อฟังพระวจนะคำเราฟังด้วยหูและรับด้วย 하나님이 ใจ 주시는 일용할 양식은 อาหารประจำวันที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรา 처음엔 입으로 먹지만 ตอนแรกเรากินด้วย 여러분 ปาก 마음으로 먹어야 돼요. แต่เราต้องกินด้วยใจ 그래야 ด้วย 그 마음으로 먹는 그것 때문에 여러분들의 건강이 책임져지는 거예요. และโดยผ่านการที่เรากินด้วยใจเนี่ยแหละครับสุขภาพเรา 그래서 우리에겐 영육간의 양식이 있습니다. เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วมีทั้งอาหารทั้งเนื้อหนังและฝ่ายวิญญาณ 그래서 이 시작이 뭐냐? และจุดเริ่มต้น 이 นั้นคือ 복의 시작이 아까 말씀드린 존재예요. จุดเริ่มต้นของพระพรนั้นก็คือตัวตนที่พูดไปในบทนำ 하나님과의 관계 속에서 하나님의 자녀된 존재로 우리가 시작되는 이 사실을 아는 것이 복입니다. การที่เรารู้ครับว่าจุดเริ่มต้นของตัวตนของเรานั้นมาจากความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า และเราที่เป็นลูกของพระเจ้านี่แหละครับ การที่เรารู้และเชื่อในสิ่งนี้นั่นแหละครับคือ 두 번째는요. 이 복을 아는 사람에게 뭐가 있느냐? 생명이 있어요. ในอย่างที่สองครับผู้ที่รู้ในพระพรนี้มีอะไรครับมีชีวิตครับ 여러분 진짜 복 있는 자가 누구냐? 생명을 아는 자가 복이 있는 거예요. ทุกท่านครับผู้ที่มีพระพรจริง ๆ คือใครคือผู้ที่รู้จักชีวิต 오늘 성경에 뭐라고 나와 있느냐? 생명에는 그 생명은 뭐가 증거하느냐? 피가 증거하는 거예요. ในพระคัมภีร์ในวันนี้นะครับกล่าวไว้ว่าชีวิตนั้นบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึง 여러분 아무리 건강하다가도 우리가 피가 멈추면 그 문제가 생기기 시작하는 거예요. ทุกท่านครับไม่ว่าเราจะสุขภาพร่างกายดีขนาดไหนนะครับแต่ถ้าเลือดของเราหยุดไหลเวียนในร่างกายมันจะเริ่มมีปัญหา 또 우리 생명에 가장 소중한 것이 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราที่สุด 피입니다. 그래서 성경은 피에 대해서 얘기하고 있는 거예요. เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงพูดถึงเลือดครับ 그 피 중에 어떤 피가 중요하냐? แล้วในเลือดเหล่านี้อะไรคือเลือดที่สำ 여러분들이 คัญ 희생 제사의 비밀을 아셔야 돼요. เราต้องรู้ถึงความล้ำลึกของการถวายเครื่องบูชา 진짜 우리의 생명의 시작은 그리스도의 피로부터 시작되는 거예요. จุดเริ่มต้นของชีวิตของเรานั้นเริ่มต้นจากพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ 여러분 그리스도의 십자가의 피로 거듭나지 않은 사람의 삶은 ทุกท่านครับการดำเนินชีวิตของผู้ที่ไม่ได้รับการบังเกิดใหม่จากโลหิตของพระคริสต์ 생명 있는 삶이 아니에요. ไม่ใช่ชีวิตที่มี 그 증거가 뭐냐? เพราะหลักฐานที่บ่งบอกถึง 그것이 바로 하루하루 죽어가는 겁니다. คือการที่ทุกๆวันเขากำลังตาย 하루하루 산다는 것이 뭐냐? การที่เราใช้ชีวิตทุกๆวันหมายความว่า 그리스도의 อะไร 피로 말미암아 거듭난 자가 하루하루 살아가는 거예요. มีเพียงแค่ผู้ที่ได้รับการบังเกิดใหม่จากโลหิตของพระคริสต์เท่านั้นที่เขาจะใช้ชีวิตในแต่ 그래서 여러분 생명이 있고 없고의 증거가 뭘로 나타나느냐? เพราะฉะนั้นหลักฐานที่บ่งบอกว่าเรามีชีวิตหรือไม่มีชีวิตมันปรากฏออกมาโดยผ่าน 생명이 없는 자는 절대 사람을 살릴 수가 없어요. ผู้ที่ไม่มีชีวิตไม่สามารถกอบกู้ผู้อื่นได้ 생명이 있는 자야만이
ต้องเป็นผู้ที่มีชีวิต 다른 เท่านั้น 생명을 살리는 일에 쓰임 받는 거예요. ถึงจะถูกใช้ในการกอบกู้ชีวิต 여러분 อื่นครับ 생명이 생명을 낳는 거예요. ทุกท่านครับมีเพียงแค่ชีวิตเท่านั้นที่จะให้ชีวิต 살아있는 생명이 생명을 낳는 겁니다. มีเพียงแค่สิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นที่จะมีบุตร 죽어 있는 생명은 절대 생명을 낳을 수가 없어요. สิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้วไม่สามารถมีลู 저 กได้ 그리스도의 ครับ 십자가의 피가 เพราะฉะนั้นโลหิตของพระเยซูคริสต์ 선택받은 사도들의 피로 순교의 피로 연결되는 겁니다. เชื่อมไปสู่เลือดของเราอัครทูตที่มรณะ 그들이 흘린 피가 이 시대의 순교의 피로 연결돼야 되고요. แล้วเลือดของพวกเขาก็ต้องส่งต่อมาถึงเราที่จะมรณะสักขีในยุค 여러분들의 헌신으로 이어져야 그것이 และมัน 진짜 세상을 살아가는 겁니다. แล้วมันต้องเชื่อมมาสู่การอุทิศตัวของเรานั่นแหละครับคือการที่เรามีชีวิตอยู่ 생명이 있다는 건 뭐냐? 오늘도 본문에서 보면 하나님의 형상이 회복된 것이 생명이 있는 거예요. เพราะฉะนั้นการมีชีวิตของเรานั้นมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราเป็นผู้ที่ได้รับการลื้อฟื้นพระฉายาของพระ 그래서 เจ้า 여러분 생명이 있다는 것은 เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าเรามี 하나님의 형상이 회복된 거요. นั่นหมายความว่าพระฉายาของพระเจ้านั้นได้รับการ 하나님의 형상이 회복됐다는 얘기는 การที่พระฉายาของพระเจ้านั้นได้รับการ 하나님이 ลื้อฟื้น 우리의 창조주여 우리의 주인이 되는 거예요. นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างและพระองค์ทรงเป็นเจ้านายของ 여러분 하나님이 우리의 생명의 주인이 될 때 ทุกท่านครับในตอนที่พระเจ้าทรงเป็นเจ้านายชีวิตของเรา 그리스도가 우리의 구원자가 될 때 ในตอนที่พระคริสต์นั้นทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด 그 증거가 뭐냐? หลักฐานนั้นคืออะไร 우리가 할 수 없는 것을 할 수 있게 되는 거예요. เราจะสามารถทำในสิ่งที่ตัวเราเองทำไม่ได้ 여러분 잘 아는 다니엘이 사자굴에 빠졌어요. เหมือนกับที่ทุกท่านรู้จักอดีตดาเนียลไหมครับเข้าไปอยู่ใน 그 세 친구들은 แล้วเพื่อนทั้งสาม 엄청난 풀무불에 빠졌어요. เขาเข้าไปอยู่ในไฟ 여러분 ครับ 그들이 하나님이 생명의 주인이 아니고 그리스도가 구주가 아니면 어떻게 그 가운데 들어갈 수 있습니까? ทุกท่านคิดว่าพวกเขาจะสามารถเข้าไปได้โดยปราศจากความเชื่อที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเขาและพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ไถ่ 여러분 그들이 그 위험한 곳으로 들어갈 수 있는 것은 그들이 우리와 다르기 때문에 들어간 것이 아니에요. ทุกท่านครับการที่พวกเขาสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่อันตรายแบบนั้นได้ มันไม่ได้เป็นเพราะว่าชีวิตเขาแตกต่างจากเรานะครับ 지금도 저와 여러분들에게 จนถึงตอนนี้ 하나님이 내 인생의 내 생명의 주인이 되고 그리스도가 나의 진정한 구주가 되면 우리 들어갈 수 있는 거예요. พระเจ้าทรงถ้าในตอนนี้เราเชื่อด้วยใจจริงๆว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเราและพระคริสต์ทรงเป็นพระผู้ไถ่ของเราจริงๆ เราสามารถเข้าไปอยู่ในพื้นที่อันตรายแบบนั้นได้เช่นกัน 여러분들이 잘 아는 나아만 장군은요. แล้วแม่ทัพนามาที่เรารู้จักกันดีเลยครับ 하나님이 주님을 믿었다는 증거로 หลักฐานที่บ่งบอกว่าเขาเชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้าง 그 엘리사의 말을 들은 겁니까? เขาจึงเชื่อฟังคำพูดของเอลิชา 아니에요. ไม่ใช่แบบนั้น 하나님의 말씀에 순종해서 간 것이 아니라 เขาไม่ได้ตามโดยการเชื่อฟัง 하나님을 믿는 자의 말에 순종했더니 그 병이 나은 거예요. แต่เขาหายเพราะเขาเชื่อฟังผู้ที่เชื่อฟังในพระวจนะคำของพระเจ้า 여러분 하나님이 우리가 생명의 주인이 될 때 비로소 우리가 할 수 없는 것들이 되어지는 거예요. ทุกท่านครับในตอนที่พระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิตเราจริงๆ เราถึงจะสามารถทำในสิ่งที่ตัวเราเองไม่สามารถทำได้ครับ 그래서 저와 여러분들은요. เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับทุกท่าน 복이 뭐냐? พระพร 하나님이 복 주시는 자라는 사실을 믿는 게 복이요. คือการที่เราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่มอบพระพรให้ 그 복은 곧 생명을 아는 것. 그 생명을 아는데 어느 정도로 아느냐? 순종할 만큼 아는 것이 복이에요. และพระพรนั้นคือการที่เรารู้จักชีวิต แต่เป็นชีวิตที่อยู่ในการเชื่อฟัง 여러분 가나안 혼인 잔치에 대해서 말씀 들어보셨죠? ทุกท่านเคยรู้จักเคยได้ยินเรื่องงานแต่งในหมู่บ้านคานา 과학자들이 믿지 못하는 증거입니다. เป็นหลักฐานที่เรานักวิทยาศาสตร์เชื่อ 물이 ไม่ได้ 포도주로 바뀌었어요. ที่น้ำเปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่น 근데 어느 시인이요? แต่ว่ามีนักก 그 วี 물이 포도주로 바뀐 그 사실을 믿음이 생기고 나서 어떻게 표현을 했느냐? หลังจากที่เขามีความเชื่อในเหตุหลังจากที่เขามีความเชื่อเนี่ยเขาก็ได้แต่งก่อน 우리 주인을 만나니까 얼굴이 붉어졌다. เขาอ
อธิบายเป็นคำกลอนแบบนี้ครับว่าเมื่อน้ำเจอเจ้านายหน้าของน้ำก็ได้แดงขึ้น 좀 이해가 되시나요? งงไหมครับหมาย 그 ถึง 물을 누가 창조했습니까? แล้วน้ำใคร 이 เป็นคน 땅에 สร้าง 누가 물을 만들 수 있나요? ใครสามารถสร้างน้ำบนโลกนี้ 하나님이 ได้ 물을 만드셨어요. พระเจ้าเป็นผู้สร้าง 근데 그 น้ำ 물이 자기를 만든 주인을 만나니까 เมื่อน้ำเจอกับเจ้านายที่ได้สร้างเขาขึ้นมา 주인이 원하시는 것이 뭔지를 아는 거예요. เขาจึงรู้ครับว่าอะไรคือสิ่งที่นาย 그동안 ต้องการ 주인을 만나지 못한 게 부끄러웠던 거예요. แล้วเขาก็รู้สึกเขินอายที่ผ่านมาไม่เคยได้เจอกับนาย 그래서 얼굴이 붉어졌어요. หน้าเขาก็เลย 그랬더니 แดง 포도주가 된 거예요. ก็เลยกลายเป็นเหล้าองุ่น 여러분 로마서 8장 19절에 보면 모든 피조물이 고대하는 것은 하나님의 아들들이 오는 거라 그랬어요. ทุกท่านครับในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 19 นะครับเขียนไว้ว่าสิ่งที่สิ่งทรงสร้างกำลังรอคอยอยู่คือรอยเท้าของบุตรของ 여러분 พ 이 ระเจ้า 땅의 모든 인간이 아닌 다른 피조물들도 하나님과 하나님의 아들들이 오는 것을 고대하고 있다는 겁니다. แม้กระทั่งทุกสิ่งที่เป็นสิ่งทรงสร้างยังคงรอคอยการเสด็จมาของ 근데 하나님의 형상을 닮은 저와 여러분들이 และเราที่เป็นพระฉายา 당연히 하나님과 함께하고 하나님을 고대하고 하나님과 함께 해야죠. อยู่ร่วมกับพระเจ้ารอคอยพระเจ้ามันเป็นสิ่งที่แน่นอน 예수님이 어떻게 바다 위를 걸어갈 수 있습니까? แล้วพระเยซูยืนเดินบนน้ำได้ 그 바다가 เพราะ 그 바다를 만드신 주인 그리스도가 오니까 เมื่อทะเลนั้นเห็นถึงพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระผู้สร้าง 그리스도가 아니고는 지음받은 것이 하나도 없다 그랬으니까 เพราะพระคัมภีร์บอกอย่างชัดเจนครับว่าไม่มีสิ่งใดถูกสร้างโดยปราศจาก 그 바다가 주인 되신 그리스도가 그 바다에 오시니까 และเมื่อพระองค์เสด็จไปสู่ 그 바다는 예수님을 받들어야죠. งั้นทะเลก็ต้องยกพระองค์ขึ้น 당연히 예수님은 그 길을 걸어가시는 거죠. และพระองค์ก็จะเดินบนน้ำแบบนั้น 근데 이 사실이 และความจริงนี้ 어떤 자에게는 제가 하는 얘기가 헛소리가 될 거예요. สำหรับใครบางคนอาจจะเป็นคำเพ้อเจ้อที่อาจจะ 아마 심지어는 저한테 미쳤다고 할 사람들도 있겠죠. หรืออาจจะมีคนบอกว่าอาจารย์บ้าไปแล้ว 상관없습니다. แต่ 여러분들만 미쳤다 하지 않으면 돼요. แค่เราที่นั่งฟังอยู่ไม่บอกว่าบ้าก็พอแล้ว 만약에 이 말씀을 듣고 여러분들까지도 미쳤다고 하면 แต่ถ้าสมมุติว่าอาจารย์พูดสิ่งนี้ที่อาจารย์พูดมาเรากลับคิดว่า 다음 주부터는 저를 볼 이유가 없을 겁니다. ก็สัปดาห์หน้าก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเจอหน้ากัน 여러분 그리스도가 하나님이 우리의 생명의 주인 되심을 믿는 거예요. ทุกท่านครับเราเชื่ออะไรเราเชื่อว่าพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเจ้านายชีวิต 그건 생명을 진짜 얻은 자만이 고백할 수 있는 거예요. นั่นมีเพียงแค่ผู้ที่ได้รับชีวิตจริงๆ เท่านั้นที่จะสารภาพออกมา 그리고 오늘 내용이요. แล้วเนื้อหาใน 또 วัน 복에 นี้ 대한 내용이고 생명에 대한 내용이에요. คือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระพรและเกี่ยวข้องกับชีวิต 마지막에 세 번째는 뭐냐? 언약입니다. แล้วในข้อที่ 3 อย่างสุดท้ายคือพันธสัญญาครับ 언약 안에 생명이 있다는 거예요. ในพันธสัญญามี 언약은 하나님의 계획이에요. พันธสัญญาคือแผนการของพระเจ้าครับ 하나님의 계획은 그리스도가 이 땅에 오시는 거예요. แผนการของพระเจ้าคือการที่พระคริสต์ทรงเสด็จมาบนแผ่นดิน 그리스도가 마지막에 심판주가 되시는 거예요. และพระคริสต์ทรงเป็นผู้พิพากษาในวา 그래서 ระ 생명이 어디 있느냐? และชีวิต 복이 어디에 있느냐? พระพรอยู่ที่ไหน 하나님의 계획인 그리스도 안에 생명 안에 그 안에 생명도 있고 복도 있는 거예요. ในอยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นแผนการของพระเจ้าครับในพระคริสต์มีทั้งพระพรและมีทั้งชีวิตอยู่ 그 사실을 누가 믿었느냐? แล้วใครเป็นผู้ที่เชื่อในความ 그 จริง 사실을 ครับ 아담이 믿었고 노아가 믿었고 아브라함이 믿은 거예요. อาดัมเชื่อความจริงนี้โนอาห์เชื่อความจริงนี้และอับราฮัมเชื่อในความจริง 그래서 นี้ 아담은 ครับ 최초의 인류의 시작이 됐고 นั่นเป็นเหตุผลที่อาดัมกลายเป็นมนุษยชาติ 노아는 새로운 인류의 시작이 됐고 โนอาห์กลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของมนุษยชาติ 아브라함은 믿음의 시작이 된 거예요. และอับราฮัมเป็นจุดเริ่มต้นของ 더 중요한 것은 뭐냐? แล้วสิ่งที่สำคัญ 이 언약을 ทราบไหมครับพันธสัญ 오늘 ญานี้ 성경은 그렇게 말씀하고 계세요. พระคัมภีร์พูดแบบ 내가 นี้ 내 언약을 지킨다는 거예요. เราจะรักษาพันธสัญญาของ 여러분 이 언약은 쌍방 언약인 것 같지만 하나님이 일방적으로 정하신 언약이에요. ทุกท่านครับพันธสัญญาในพระคัมภีร์ที่เราอ่านไปในวันนี้นั้นอาจจะดูเหมือนว่าเป็นการทำพันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับตัวเรา แต่ไม่ใช่นะครับพระองค์ทำด้วยตัว 이 언약은 하나님의 수준의 언약이에요. เพราะพันธสัญญานี้เป็นระดับของ 그래서 우리 인간이 이 언약을 지킬 수 있는 능력이 부족해요.
และมนุษย์ก็ไม่มีกำลังที่สามารถที่จะรักษาพันธสัญญา 하나님의 언약인 그 하나님의 언약을 누가 지키느냐? 하나님이 지키신다는 거예요. เพราะฉะนั้นพันธสัญญาของพระเจ้าใครเป็นคนรักษาพระเจ้าเป็นผู้รักษาเองครับ 그 언약은 하나님이 스스로 지키시는 언약 곧 그리스도와 지키시는 언약이에요. และพันธสัญญานี้เป็นพันธสัญญาที่พระเจ้าจะรักษาด้วยตัวพระองค์เองและเป็นพันธสัญญาที่พระคริสต์จะเป็นผู้ 그래서 ที่รักษา 아담 이후에 맺어진 언약은 전부 하나님의 은혜로 맺어진 은혜 언약입니다. เพราะฉะนั้นพันธสัญญาหลังจากเหตุการณ์ของอาดัมนะครับทุกพันธสัญญานั้นเป็นพันธสัญญาแห่งพระคุณ 그 중에 오늘 무지개 언약인데요. แล้วท่ามกลางพันธสัญญาเหล่านั้นวันนี้คือพันธสัญญาสาย 그 ลุ้ง 무지개 언약은 พันธสัญญาแห่งสายลุ้ง 한마디로 얘기하면 ถ้าพูดไปคำเดียวนะครับ 이후로는 홍수로 말미암아 이 땅에 재앙, 이 세상에 재앙을 주지 않겠다는 거예요. หลังจากนี้พระเจ้าจะไม่ให้โลกใบนี้พินาศโดยผ่านการน้ำท่วม 그래서 이 땅에서의 심판, 물의 심판은 끝난 거예요. เพราะฉะนั้นการพิพากษาโลกใบนี้ด้วยน้ำมันจบ 이제 앞으로 있을 심판은 และการพิพากษาที่จะเกิด 이 ขึ้น 물을 통해서 보여준 것처럼 เหมือนกับที่ผ่านมาโดย 온 인류에게 임할 불의 심판이에요. ต่อไปจะเป็นการพิพากษาด้วยไฟ 중요한 것은 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไร 내가 세운 내 언약을 내가 지키고 기억하시겠다는 거예요. พันธสัญญาที่พระเจ้าตั้งและพระเจ้าจะเป็นคนรักษาพระเจ้าบอกว่าเราจะระลึกถึงพันธสัญญานั้นหรือจดจำพันธสัญญา 잊어버렸던 것을 기억하시는 것이 아니라 ไม่ใช่การที่พระองค์ทรงลืมไปก่อนแล้วค่อยกลับมาจำใหม่ 하나님은 하나님이 세우신 언약을 항상 늘 기억하시겠다는 거예요. พระเจ้าจะทรงจดจำพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงตั้งขึ้นไว้เสมอ 하나님께서 이스라엘 백성을 430년 동안 애굽에서 종되었던 그곳에서 출애굽시키실 때도 똑같은 말씀을 사용하셨어요. แล้วในตอนที่อิสราเอลเป็นทาส430 ปีพระเจ้าก็พูดประโยคเดียวกันเลย 내 백성들의 고통을 기억했다 그랬어요. ว่าเราจดจำและระลึกถึงความเจ็บปวดของประชากร 그럼 430년 동안 잃어버렸다가 다시 기억한 거냐? นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงลืมมาตลอด430 ปีแล้วค่อยมาจำได้หรือ 그 เปล่า 기억이 아니라 ไม่ใช่แบบนั้น 430년 내내 기억해 오셨다는 거예요. แต่ตลอด430 ปีพระเจ้าระลึกถึงทุก 왜냐? ทำไม 내 것이기 때문에요. เพราะเป็นของ 하나님의 언약이 하나님 것이고 พันธสัญญาเป็น 하나님이 택한 백성들이 하나님의 것들이기 때문에 และเราประชากรของพระเจ้าเป็นของ 그 พระเจ้า 기억은 잊었다가 하는 기억이 아니라 늘 함께 항상 기억하는 거예요. การระลึกถึงของพระเจ้านั้นจะไม่ใช่ลืมและกลับมาคิดถึงใหม่ แต่พระเจ้าไม่เคยลืมแม้แต่ครั้ง 여러분들이 소중하다고 생각하는 것은 ทุกท่านครับสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญ 항상 기억하고 있습니다. เราจะจดจำไว้ได้เสมอ 항상 기억하지 않는다는 얘기는 덜 소중하다는 거예요. การที่เราไม่ได้จดจำไว้เสมอนั่นหมายความว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น 항상 어디서나 늘 기억할 수 있는 것은 뭐냐? 내 것이기 때문에 중요하기 때문에 기억하는 거예요. เหตุผลที่เราจำได้เสมอและตลอดเวลาเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นของฉันมันเป็นสิ่งที่สำคัญและมี 그래서 오늘 하나님이 약속하시는 거예요. เพราะฉะนั้นวันนี้พระเจ้าจึงสัญญา 이 언약을 พันธสัญญา 내가 นี้ 기억하는데 어떻게 기억하냐? 영원히 기억하시겠다는 거예요. เราจะระลึกถึงและระลึกถึงขนาดไหนจนถึงนิรันดร์ 그래서 저와 여러분들은요. เพราะฉะนั้นสำหรับ 이 เรา 사실을 믿을 때 ในตอนที่เราเชื่อ 하나님은 ความจริง 이 นี้ 사실과 함께 우리를 영원히 기억하시겠다는 거예요. พระเจ้าจะทรงระลึกถึงและจดจำเราจนถึงนิรันดร์พร้อมกับความจริงนี้ครับ 그래서 결론적으로 말씀을 드리면요. เพราะฉะนั้นสรุปนะ 오늘 하나님과 노아와 세운 언약이에요. พันธสัญญาวันนี้เรื่องราววันนี้คือพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงทำไว้ 그 언약의 내용은 요약하면 뭐냐? แล้วถ้าเราสรุปพันธสัญญานั้นจะเป็น 하나님이 노아에게 복 주시겠다고 선포하신 거예요. พระเจ้าเป่าประกาศครับว่าพระเจ้าจะทรงมอบพระพรให้แก่ 어떤 โนอาห์ 선포냐? แล้วเป็นการเป่าประกาศแบบไหน 창조주로서 เป็นการเป่าประกาศในฐานะของ 언약의 하나님 여호와의 이름으로 선포하신 거예요. และเป่าประกาศโดยพระนามของพระยาเวห์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแห่ง 그럼 그걸 믿는 증거가 뭐냐? งั้นหลักฐานที่ผมบอกว่าเราเชื่อล่ะคืออะไร 노아는 내가 피조물임을 고백해야 되는 거예요. โนอาห์ต้องสารภาพครับว่าเราเป็นสิ่งทรงสร้าง 맞죠? 선포한 거에 대해서 ในสิ่งที่พระเจ้า 인정하고 고백해야지요. เรายอมรับและสารภาพถึงจะถูกครับ 선포하신 하나님께서 두 번째로 하신 건
하신 것이 뭐냐? และอย่างที่สองที่พระเจ้าทรงทำ 그 영원한 말씀 언약을 책임지실 것을 기억하신다는 거예요. พระเจ้าทรงจดจำครับว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงทำสัญญาไว้พระเจ้าจะทรงรับผิดชอบสิ่งนั้น 복 주시겠다고 말씀만 하신 것이 아니라 มันไม่ใช่ว่าแค่พระเจ้าแค่พูดครับว่าจะ 거기에 대해서 책임을 지시겠다는 거예요. แต่ทรงตรัสว่าพระเจ้าจะทรงรับผิดชอบในสิ่งที่พระเจ้าทรง 그걸 ตรัสด้วย 계속 기억하시겠다는 거예요. และพระเจ้าจะทรงจดจำสิ่ง 그럼 노아는요? งั้นโนอาห์ 그걸 ครับ 기다림 속에 รอคอย 확신 속에 기다려야죠. ด้วยความมั่น 우리는 ใจ 그게 성취되는 것을 봤잖아요. และเราก็เห็นในสิ่งที่พระวจนะเหล่านี้สำเร็จแล้วถูกไหม 그 하나님이 그 사실을 선포하시고 기억하시는 이유가 뭐죠? แล้วเหตุผลที่พระเจ้าทรงเป่าประกาศและทรงระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงเป่าประกาศคือ 영원한 하나님의 언약을 증거하시겠다는 거예요. เพื่อที่จะเป็นหลักฐานถึงพันธสัญญาของพระเจ้าจนถึง 그럼 노아의 거기에 대한 답은 뭐죠? งั้นคำตอบของโนอาห์ที่มีต่อสิ่งนี้ 그 하나님이 주신 사명에 대해서 증리되겠다는 거예요. คือการจะเป็นพยานในหน้าที่ที่พระเจ้ามอบ 이게 하나님과 노아와 세운 언약이 아니라 우리에게 세운 우리와 함께한 언약이에요. นี่คือพันธสัญญาที่พระเจ้าไม่ได้ทำไว้กับแค่โนอาห์เท่านั้นแต่พระเจ้าทรงตั้งไว้กับเรา 하나님이 노아를 통해서 노아와 함께 그 세웠던 그 언약, 성취했던 그 언약, 그 사실을 우리에게 지금 오늘 이 시간에 우리에게 주시는 거예요. พันธสัญญาที่พระเจ้าทรงตั้งไว้กับโนอาห์ในตอนนั้นพระเจ้าทรงตรัสและเป่าประกาศและให้กับเราในเวลานี้ 여러분 노아 시대를 통해서 ทุกท่านครับด้วยผ่าน 노아 시대가 얼마나 강팍했으면 계시록에는 말세 시대를 노아 시대라고 표현을 합니까? ยุคสมัยนั้นแข็งกระด้างขนาดไหนขนาดที่ว่าในพระธรรมวิวรณ์บอกว่าวาระสุดท้ายเป็นเหมือนช่วงของโนอาห์ 근데 그 강팍한 노아 시대에 하나님께서 노아를 준비하셔가지고 하신 일이 뭡니까? แล้วในยุคสมัยของโนอาห์ยุคสมัยที่ชั่วร้ายขนาดนั้นพระเจ้าทรงเรียกโนอาห์และทำ 이 อะไร 무지개 언약을 주시면서 새롭게 시작하시겠다는 거예요. ให้พันธสัญญาแห่งสายลุงนี้และจะเริ่มต้นใหม่โดยผ่านโนอา 그러니까 ห์ 성경은 어려울 때마다 งั้นทุกครั้งที่ยากลำบากนะครับ 짱 힘들 때마다 ในทุกๆครั้งที่ลำบากที่สุด 어려운 것으로 끝나고 힘든 것으로 끝나는 게 아니라 더 큰 하나님의 계획을 보여주셨어요. มันจะไม่จบลงที่ความยากลำบากหรือความทนทุกข์แต่จะจบลงด้วยแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่าของพระเจ้าครับ 많은 시대가 하나님 앞에 불순종하고 มีหลากหลายยุคสมัยที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า 강팍했는데요. และ 노아 시대가 그랬고 또 하나의 시대가 언제냐? 사사 시대예요. ยุคสมัยหนึ่งคือโนอาห์และอีกยุคสมัยหนึ่งที่เป็นแบบนั้นคือยุคสมัยของผู้วินิจฉั 여러분 ย 사사 시대를 보면은 ทุกท่านครับถ้าเราดูยุคผู้วินิจฉัย 이스라엘의 역사 속에 가장 강팍했던, 가장 타락했고, 가장 포악하고 음란한 시대가 사사 시대. ยุคสมัยที่เสื่อมที่สุดเป็นยุคสมัยที่เต็มไปด้วยราคะเต็มไปด้วยความชั่วร้ายของอิสราเอลนั่นคือผู้วินิจฉัย 그 시대에 และในยุคสมัยนั้น 하나님은 루시라는 모압 여성을 준비했어요. พระเจ้าทรงเตรียมหญิงชาวโมอาบที่ชื่อว่านา 많은 여자들 중에 연약하기로 따지면 가장 연약할 수 있는 루시라는 모압 여성을 하나님이 준비하신 거예요. เป็นผู้หญิงที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาผู้หญิงทั้งหลายนั่นคือนางรูธครับที่พระเจ้าทรง 세상적으로 보면 가장 낮을 수 있는 그 모압 여성 루스에게 누구를 붙여줬느냐? คนที่ต้อยต่ำที่สุดในโลกพระเจ้าทรงมอบใครให้ทราบ 하나님은 보아스라는 그리스도의 그림자를 붙여주셨어요. พระเจ้าทรงมอบโบอาสที่เป็นเหมือนเงาของพระคริสต์ 거기에서 나오는 단어가 고엘 곧 기업 물을 자예요. แล้วคำที่เกิดขึ้นระหว่างสิ่งนี้คือคำว่าโคเอลครับคือผู้รับสืบทอดมรดก 그 기업 물은다는 뜻이 의미가 뭐냐? แล้วมันหมายความว่าอะไรผู้สืบทอดมรดก 자기 갖고 있는 모든 재산, นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามี 자기 이름까지도 이제 다 버려지는 거야. ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือชื่อเสียงทุกสิ่งทุกอย่างของเขาจะถูกทิ้ง 더 이상 자기 존재가 없어지는 거예요. ก็คือไม่มีตัวตนของเขาอีกต่อไป 그러니까 루시 보아스가 루시랑 결혼했다는 것은 루시의 전 남편에게 모든 것이 전가, 모든 것이 돌아간 거예요. มันหมายความว่าเมื่อโบอาสแต่งงานกับนางรูธนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของโบอาสเนี่ยจะเป็นของสามีเก่า 그래서 그리스도의 그림자예요. เขาจึงเป็นเงาของพระคริสต์ 하나님이 이 땅에 예수라는 이름을 갖고 그리스도로 오셔서 พระเจ้าทรงมา
เป็นพระเยซูใน 그 แผ่นดินนี้ 이름까지도 세상 가운데 저주받을 이름이 된 거예요. แม้กระทั่งชื่อนั้นก็กลายเป็นชื่อที่ถูกสาปแช่งต่อโลก 그 귀한 이름을 우리에게 주시고 본인은 저주받을 이름이 된 거예요. แล้วพระองค์ทรงเอานามนั้นให้เราอย่างมีคุณค่า แต่พระองค์ทรงรับคำสาปแช่งแทน 여러분 하나님을 우리를 대신해서 십자가에 주셨다는 건 하나님의 모든 것을 주신 거예요. ทุกท่านครับการที่พระเจ้าทรงสิ้นพระชนม์แทนเราบนไม้กางเขนนั่นหมายความว่าพระเจ้าให้ทุกอย่าง 그걸 우리가 받은 거예요. และเราก็รับสิ่ง 중요한 นั้น 건 그 믿음이에요. แต่ที่สำคัญคือความเชื่อต่างหาก 그 루시라는 여자가 받은 복이 뭐냐? 그 그리스도의 복을 미리 받은 거예요. พระพรที่นางรูธได้รับคืออะไรครับ คือพระพรที่รับพระคุณของพระคริสต์ล่วงหน้า 그 루스를 통해서 나온 사람이 누굽니까? แล้วคนที่เกิดมาโดยผ่านนางรูธ 하나님이 보시기에 합한 자 다윗이 나온 거예요. คนที่พระเจ้าทรงเห็นว่าพอพระทัยดาวิด 이스라엘의 역사는 다윗으로 증거되는 거예요. ประวัติศาสตร์ของอิสราเอลถูกเป็นหลักฐานโดยผ่านดาวิด 그러니까 우리가 어떤 시대를 살든지 เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะดำเนินชีวิตอยู่ในยุคสมัยไหน 사실은 우리에게 주어진 어떤 환경과 문제가 돼서는 안 되는 거예요. นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมและภูมิหลังแบบไหน ก็ต้องไม่เป็นปัญหาสำหรับ 아무리 어려운 시대요 힘든 시대라도 ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยที่ยากลำบากขนาดไหนก็ 하나님은 ตาม 그 시대마다 사람을 준비하시고 พระเจ้าทรงเตรียมแต่ละคนในแต่ละยุคส 그 มัย 시대를 เอาไว้ 이끌어 오셨기 때문에 지금 오늘날까지 우리에게 온 거예요. และทรงนำยุคสมัยเหล่านั้นมาจนถึงเราในตอนนี้ 그러면 시대가 증거한 것처럼 งั้นเหมือนกับที่ยุคสมัย 이 시대에는 하나님이 무엇을 준비하셨을까? ในยุคสมัยนี้พระเจ้าทรงเตรียมอะไรไว้ล่ะ 저는 그래서 그걸 보면서 아 원래대로 돌아가는 거구나. แล้วอาจารย์ก็เลยเห็นแบบนี้ครับว่าอ๋อเราจะกลับไปสู่ดั้ง 하나님이 เดิม 창조하셨으면 พระเจ้าทรง 우리 สร้าง 창조된 피조물 우리는 창조의 삶을 사는 것이 이 시대를 사는 เรา 거구나. ที่เป็นสิ่งทรงสร้างเราจะดำเนินชีวิตในยุคใบนี้ยุคนี้โดยการดำเนินชีวิตแห่งการ 그때 하나님은 이 시대를 그 믿는 자에게 주시는 거예요. และพระเจ้าจะทรงมอบยุคสมัยนี้ไว้แก่ผู้ที่เชื่อในความจริง 바뀌는 거예요. แล้วจะมอบฝาก 그게 우리가 지금 이 시대에 하자고 하는 774요 세계 복음화예요. นั่นคือ774และพันธกิจโลกที่เราจะทำในยุคนี้ 이거는 변함없는 거고 성경에 기록된 말씀이에요. อันนี้คือสิ่งที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงและเป็นพระวจนะที่ถูกประกาศไว้ใน 하나님이 노아와 세운 언약이 เพราะฉะนั้นขอให้พันธสัญญาที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ 이 กับ 시대에 โนอาห์ 우리와 세운 언약으로 믿고 승리하시는 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. จะเป็นพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงตั้งไว้กับเราขออวยพรในพระนามพระเยซู 하나님 감사합니다. ขอพระคุณพระ 노아와의 เจ้า 세운 그 언약이 성취된 것처럼 เหมือนกับที่พันธสัญญาที่พระเจ้าทรงตั้งไว้กับโนอาห์นั้น 이 시대에 하나님께서 우리에게 주신 언약이 성취될 것을 믿습니다. เราเชื่อว่าพันธสัญญานี้จะสำเร็จโดย 그 믿음으로 이 시대를 살아가고 정복하는 우리의 삶이 되게 하여 주옵소서. ขอให้ชีวิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่สำเร็จโดยพระวจนะ 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. อธิษฐานในพระนาม อาเมน พระเยซูคริสต์อาเมน